สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ IBIS Insight นะครับเพราะชัยชนะบนเกมเศรษฐกิจไม่ใช่แค่รู้แต่ต้องลึกนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหุ้นไทยเลือดสาดจนมองไม่เห็นสีเขียวกันเลยครับทั้งปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในนะครับส่งผลให้หลุดแนวรับสำคัญที่ 1,400 จุดไปแล้วนะครับสังเวยข่าวสภาพัฒน์ปรับลด GDP ไทยปีนี้อีกรอบนะครับเหลือโต 3.8 ถึง 4.3% นะครับจากเดิมที่คาดไว้ที่ 4.2 ถึง 5.2% นะครับหลัง GDP ไทยไตรมาสที่ 2 ปีนี้นะครับโตแค่ 2.8% นะครับมีหนำซ้ำนะครับยังมีข่าวสภาเลื่อนถกพรบ2 ล้านล้านออกไปเป็นเดือนกันยายนนะครับเพื่อเปิดทางให้พิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ในฝากฝั่งของกนง.นะครับก็มีมติ6-1นะครับในการคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 2.5% ตามค่านะครับแถมค่าบาทของเราเนี่ยนะครับยังทำนิวโลใหม่อีกนะครับที่ 32.08 นะครับอ่อนที่สุดในรอบ3 ปีนะครับเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจโลกชะลอตัวอย่างนี้จากข่าวร้ายอื่นๆที่ลุมเล้าอย่างนี้นะครับการชะลอตัวแบบนี้นะครับจะต่อเนื่องและยาวนานไปแค่ไหนนะครับ IBIS Insight วันนี้นะครับร่วมถกถึงประเด็นนี้นะครับกับกูรูประจำรายการของเรานะครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับนักข่าวสายเศรษฐกิจอาวุโสประจำรายการครับพี่โก้รัชพลเหล่าวันนี้ครับพี่โก้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โก้ครับผมจำได้เราเคยคุยเรื่องนี้กันเมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมาใช่ไหมครับแล้วผมอยากรู้ว่าข่าวร้ายที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยพี่มันจะส่งผลกับเศรษฐกิจไทยยังไงคือเตือนไว้แล้วอ่ะคือบอกแล้วมันคือถ้าไปย้อนเทปดูเนี่ยชัดเจนว่าผมก็บอกไปแล้วว่าดูสัญญาณทางเศรษฐกิจแล้วมันไม่ดีละเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเรายังมีความหวังว่าไอ้ QE ของอเมริกาเนี่ยมันอีตาเบนเนี่ยจะเอายังไงจะโปรลองไปอีกสักระยะไหมนะถ้าไอ้ตลาดเม็ดเงินมันยังทะลักทลายอยู่มันก็ยังโอเคนะมันก็ยังโอเคทำให้ตลาดทางฝั่ง emerging market อะไรพวกนี้มันก็ยังไปได้แต่พอเขาเริ่มส่งสัญญาณชัดเจนมันก็เงินมันก็ฟันโฟลมันก็ออกไปอันนั้นก็เป็นผลที่เราเห็นจากภาวะตลาดพันธบัตรตลาดหุ้นที่มีเม็ดเงินไหลออกนั้นเรื่องของปัจจัยต่างประเทศนะปัจจัยในประเทศนี่ก็บอกแล้วว่าด้วยความที่แรงส่งจากนโยบายประชานิยมมันหมดนะทั้งเรื่องของรถคันแรกเรื่องของน้ำท่วมอัดฉีดเม็ดเงินเพื่อไปทำให้เศรษฐกิจมันฟื้นแต่พอมันหมดแรงส่งความเดิมเมื่อตอนที่แล้วเราก็บอกแล้วว่ารัฐบาลจริงเขาต้องการจะเอาเรื่องบริหารจัดการน้ำ350,000เนี่ยกับเงินกู้2 ล้านล้านเนี่ยมาเพื่อเป็นตัวผลักเศรษฐกิจต่อแต่ว่าพอมันเกิดอุปสรรคทางด้านการเมืองว่าโดนทั้งศาลรัฐธรรมนูญต้องไปตีความโดนพรบ2 ล้านล้านจนป่านนี้ก็ยังอยู่วาระ2คาราคาซังไปมันก็เลยทำให้แผนทุกอย่างมันถูกดึงออกไปอีกระยะหนึ่งประกอบกับภาวะการเมืองมารุมเร้าช่วงนี้เรื่องเลยร้อนแยะเหลือเกินเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเซนติเมนต์ในเขาเรียกพูดง่ายคือในเชิงจิตวิทยาเนี่ยมันลบหมดเลยพอมันลบหมดก็แน่นอนก็ซ้ำอีกดอกเข้าไปก็จบเพเศรษฐกิจไทยนี่ก็คือพอสภาพัฒน์ซึ่งเป็นติ้งแต้งใหญ่ของรัฐบาลออกมาฟันเมื่อวันจันทร์ที่แล้วว่าเศรษฐกิจไทยนี่ครึ่งประเมินดูแล้วทั้งปีอย่างเก่งก็ 3.8 ถึง 4.3 ซึ่งไอ้ 3.8 ถึง 4.3 เนี่ยถ้าเราบอกว่าเขาก็เป็นช่องว่างระหว่างต่ำกับสูงเราบอกกลางๆเต็มที่ก็ 4แต่ผมว่าอาจจะไม่ถึง 4ผมว่าอาจจะอยู่แถว 3.8 อันนี้บอกล่วงหน้าเพราะว่าผมดูไปแล้วมันไปดูตัวเลขหลายอย่างที่บอกว่ามันยังหวังที่จะ 3.8 4.3 ได้นี่เขาเป็นการประเมินว่าไอโครงการน้ำจะเดินได้ไอพรบเงินกู้จะผ่านไอการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ครม.เพิ่งประชุมไปเมื่อสัก2 สัปดาห์ที่บอกว่าจะเอางบค้างท่ออีกเป็น100,000 ล้านเนี่ยมาใช้คำว่างบค้างท่อคืองบประมาณของปี2556ซึ่งมันเหลือเบิกจ่ายอยู่ประมาณสัก100,000 กว่าล้านแล้วก็อยู่ในขั้นตอนที่มันช้าคือราชการบ้านเรามันช้าอย่างนี้ทุกทีมันก็จะมีไอ้ปลายฤดูกาลของปีงบประมาณเขาจะกักเงินไว้เหลือประมาณแถวเนี้ยแล้วพอถึงตรงจังหวะตรงนี้ปุ๊บก็จะเร่งจัดซื้อจัดจ้างโดยยกเหตุแล้วว่า
เฮ้ยมันจะสิ้นปีงบประมาณแล้วใช้งบไม่ทันเพราะนั้นการจัดซื้อจัดจ้างไม่ใช่หาเรื่องใช้เจตนาดึงเกมมาตลอดเพื่อจะให้มาถึงช่วงใกล้สิ้นปีงบประมาณแล้วรู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลจะต้องกระทุ้งว่าเฮ้ยงบค้างท่อมันเยอะอยู่รีบปล่อยออกมาก็จะใช้เป็นเหตุจัดซื้อจัดจ้างพิเศษมันก็จะมีช่องแล้วพอประมูลจัดซื้อด้วยวิธีพิเศษเนี่ยเอาละคราวนี้ก็ตุ๊บตับตุ๊บตับอนุมัติกันไปโคมคุณไม่สังเกตเลยเวลาลอกท่อทำท่อน้ำตามเส้นทางบ้านคุณทำถนนขุดถนนเนี่ยมันจะมาแถวเนี้ยกันยาตุลาเนี่ยใช่ครับเพราะอะไรมันทั้งปีไม่ทำกันละมันจะมาทำช่วงกันยาตุลาเพราะอะไรมันจะเร่งเบิกจ่ายงบประมาณแล้วมันจะจัดซื้อจัดจ้างกันโดยวิธีพิเศษแหลกลานไปหมดเพื่อจะเร่งกระบวนการพวกนี้ตอนนี้รัฐบาลหวังตัวนี้มาขั้นไว้ก่อนครับแล้วก็ไปลุ้นต่อไอ้350,000กับ2 ล้านซึ่งผมว่าไม่แน่อาจจะยืดเยื้อแล้วการเมืองมันไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ทีนี้เราย้อนกลับมาดูสักหนึ่งว่าประมาณการเศรษฐกิจที่สภาพัฒน์เขาคือต้องยอมรับว่าสภาพัฒน์ยุคนี้เนี่ยนะคุณอาคมพิทยาเนี่ยก็พูดกันตรงไปตรงมาเนี่ยก็ไปทางรัฐบาลซะเยอะแล้วเวลาวิเคราะห์เศรษฐกิจอะไรมาก็ช่วยๆอยู่แล้วถ้ามองในฝั่งแบงก์ชาตินี่ดูจะว่ากันตามหลักวิชาลูกเดียวเลยแต่สภาพัฒน์นี่ยังเอียงมาทางรัฐบาลนิดก็ยังไม่ไหวเลยแล้วปรับตัวเลขประมาณการลดลงมาโดยตลอดนี้เราเข้าใจก่อนว่าไตรมาสที่1เนี่ยคำว่าไตรมาสที่1มันโต 5.4 ก็หมายความว่าเขาเทียบไตรมาสต่อไตรมาสก็คือไตรมาสที่1ของปี55กับ56มันโตขึ้นมา 5.4% ซึ่งถามว่ามันโตจริงมันก็แน่นอนเพราะตอนปี55มันเพิ่งฟื้นจากน้ำท่วมแล้วก็พอมาไตรมาสที่2ที่ผ่านมาก็คือเมษาถึงมิถุนาเขาบอกโตมาได้อีก 2.8 ก็ถ้าดูตามนี้เราอาจจะบอกว่าอ้าวก็โตไงเศรษฐกิจก็โตค่าเฉลี่ยออกมาทั้งควอเตอร์ทั้งครึ่งปีแรกก็ตกประมาณ 4.1 ก็ 4.1 ก็มองดูมันก็โอเคแต่เราต้องไปดูฐานของปี55ว่ามันฟื้นจากน้ำท่วมหมาดๆแล้วก็เศรษฐกิจเราในปี55เนี่ยมันมาเห็นภาพชัดเจนของการฟื้นตัวในราวๆควอเตอร์ที่4ที่โตค่อนข้างเยอะเพราะว่าช่วงนั้นคือไอ้เม็ดเงินทั้งหลายที่อัดฉีดเข้าไปเพื่อฟื้นฟูมันเริ่มเห็นผลไอ้อะไรล่ะรถคันแรกมันมาช่วงนั้นเยอะเพราะนั้นมันก็เป็นฐานที่ต่ำอยู่พอมันมาโต 5.4 กับ 2.8 เนี่ยมันก็เลยออกมาเป็นค่าเฉลี่ยประมาณ 4.1 แต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่าไอ้ที่พูดกันว่ามันเกิด technical recession เนี่ยในเชิงวิชาการเนี่ยมันเกิดจากอะไรก็คือว่าเขาไปดูว่าโดยปกติแล้วเศรษฐกิจเนี่ยถ้าเราไม่เทียบควอเตอร์ต่อควอเตอร์ของแต่ละปีเราเทียบการเติบโตขึ้นมาเป็นลำดับเนี่ยมันจะพบว่าช่วงไตรมาสสุดท้ายมันโตเยอะของปีที่แล้วแต่พอมาไตรมาสสุดท้ายพอควอเตอร์แรกของปีที่ผ่านมาเนี่ยมันโตมานิดหน่อยนะแล้วก็พอควอเตอร์2ของปีนี้ก็โตมาแทบจะไม่โตด้วยซ้ำก็คิดไปคิดมาแล้วเนี่ยมันเกือบมันเท่ากับเกือบติดลบเลยด้วยซ้ำไปนะก็คือว่ามันมีการลักษณะควอเตอร์1เนี่ยมันลบจากคือมันลบมา2ควอเตอร์ติดคือหลังจากไตรมาสสุดท้ายของปี55มันโตเยอะใช่ไหมโดยสมมติฐานถ้าเศรษฐกิจมันจะเติบโตเนี่ยควอเตอร์แรกมันก็ต้องโตต่อแต่ปรากฏว่าควอเตอร์แรกของปีนี้มันติดลบไป 1.7 แล้วพอต่อมาผ่านมาอีก1ควอเตอร์มันดันลบอีก 0.3 มันก็เท่ากับว่าอ้าวก็เท่ากับเศรษฐกิจจากที่ขึ้นไปสูงสุดในควอเตอร์สุดท้ายของปี55พอต่อเนื่องมา2ควอเตอร์มันติดลบเขาก็บอกเฮ้ยมัน technical recession แล้วคือเศรษฐกิจมันชะลอตัวเห็นชัดแล้วอันนี้คือประเด็นใหญ่เลยที่ทำให้ภาพเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไปเลยแล้วพอไปลงลึกในรายละเอียดเนี่ยก็เข้าใจได้ว่าทำไมมันถึงติดลบเพราะว่าการบริโภครวมก็ลดลงในแต่ละไตรมาสเนี่ยคือมันโตในท้ายทั้งปีของปี55จากมาตรการอัดฉีดสารพัดประชานิยมเนี่ยมันโตมา 6.8 การบริโภครวมนะพอมาไตรมาสที่1มันหดตัวมาเหลือ 3.8 ไตรมาสที่2หดตัวมาเหลือ3การลงทุนโดยรวมปี55มันโต 13.2 ครับปีนี้ไตรมาสแรกมันโต 5.8 แล้วก็ 4.5 ภาครัฐการบริโภคโดยรวมของภาครัฐก็ลดลงนะการลงทุนภาครัฐโดยรวมก็ลดลงนะมันเพราะนั้นโดยภาพใหญ่แล้วเนี่ย
สถานการณ์มันไม่ดีเอาซะเลยแล้วที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยควอเตอร์ที่2ที่ผ่านมาดันติดลบอีกมันกลายเป็นขาดดุลแฝดก็คือขาดดุลการค้าขาดดุลบัญชีเดินสะพัดขาดดุลการค้าก็เนื่องจากส่งออกนี่วูบมาโดยตลอดนะฮะก็ไตรมาสที่2นี่ติดลบไป 1.9 เพราะฉะนั้นสถานการณ์ไม่ดีเลยความหวังที่จะทำให้เศรษฐไอ้ส่งออกโตเท่าไหร่นะ 7.5 ก็ท่าทางวืดไปแล้วตอนนี้ก็ประมาณการใหม่เหลือแค่5เองอันนี้คือสภาพัฒน์ประมาณการนะไม่นับกระทรวงพาณิชย์ยังดื้ออยู่ 7.5 เดี๋ยวก็โดนไว้ลายอีกแต่ว่าก็ประมาณการว่าเก่งก็ได้5ซึ่งส่วนตัวผมไม่ถึงอีกไม่ถึงด้วยคือคุณดูง่ายๆคือทั้งครึ่งปีแรกมันก็แย่แล้วอ่ะไอ้ครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะฟื้นจากอะไรถ้าจะฟื้นได้เนี่ยเขาบอกมันต้องส่งออกเกิน 20,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเดือนต่อเนื่องไปเลยจากนี้ไปเนี่ยซึ่งยังเป็นได้ยากเพราะฉะนั้นก็ลำบากครับส่งออกเดี่ยงทีนี้เราเคยพูดกันไปถึงเรื่องว่าเวลาเราดูภาพเศรษฐกิจง่ายๆเนี่ยสูตรที่ผมพูดเสมอว่า GDP เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยเอาเข้าใจกันแบบชาวบ้านเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยเวลาพูดถึง GDP อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยเขาดูตัวเลขอะไรบ้างเนี่ยคือทำความเข้าใจกันแบบง่ายๆนะ GDP ก็คือ G บวก C บวก I บวกในวงเล็บ x ลบ m ถ้าหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นเนี่ย G ก็คืองบรัฐบาลทั้งหลายละที่เป็นงบลงทุนของภาครัฐนะฮะถ้างบลงทุนมีเยอะอัดเข้าไปเยอะเศรษฐกิจมันก็มัลติพายมันก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้ตัว C ก็คือ consumption ในประเทศการบริโภคภายในประเทศอันนี้ทำได้2อย่างก็คือรัฐบาลอาจจะเอาเม็ดเงินมากระตุ้นเพื่อให้เกิดบริโภคภายในคือประชานิยมลดขั้นแรกอะไรพวกนี้หรือเศรษฐกิจมันดีแล้วไอ้ consumption มันโตของมันเองกับข้อต่อมาก็คือ I คือ investment ก็คือว่าการลงทุนภาคเอกชนเป็นยังไงถ้าเราไปดูการลงทุนภาคเอกชนตอนนี้ก็แย่นะคือมันมีการลงทุนเพื่อฟื้นฟูจากภาวะน้ำท่วมแต่หลังจากนั้นก็เริ่มชะลอตัวลงเพราะว่ากำลังซื้อภายในเริ่มชะลอตัวลงส่งออกเริ่มไม่ดีก็เริ่มไม่ค่อยมีคนลงทุนเพราะฉะนั้นตัว I ก็แย่พอมาดู X ลบ M เนี่ยก็คือexport ลบ import ถ้ามันเป็นตัวบวกก็โอเคนะที่ผ่านมาเราก็จะได้ดุลการค้าแต่ช่วงที่ผ่านมาช่วงหลังๆเนี่ยไอตัว X เนี่ยมันทำท่าจะแย่ถามว่ามันติดลบจากอะไรก็คือสินค้าหลักๆที่เราเคยส่งออกโดยเฉพาะซีของเกษตรเนี่ยเดี่ยงหมดสินค้าตัวใหญ่ทั้งข้าวยางพาราอะไรอีกอะไก่สดกุ้งไปหมดเลยนะไม่นับตัวเล็กๆอื่นๆตัวที่พอจะเกษตรที่พอจะเป็นที่พึ่งที่หวังได้นิดหน่อยก็น้ำตาลแต่ก็ไม่มากก็มันก็แย่โดยภาพใหญ่ส่วนไอ้สินค้าหมวดอุตสาหกรรมพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ก็สโลว์ลงชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ก็สโลว์ลงเพราะว่าตลาดโลกมันแฟบเพราะนั้นมันก็ถ้าไม่เหลืออะไรเป็นที่หวังไอ้พวกสิ่งทอซึ่งเคยเป็น Rising Star ในอดีตการตอนนี้ซันเซ็ตไปเรียบร้อยแล้วย้ายโรงงานออกไปหมดแล้วลงไอ้พวกรองเท้ากีฬาอะไรก็เรียบร้อยเพิ่งปิดไปเมื่อเร็วๆนี้แผนเพลินอะไรเนี่ยนะมันก็ย้ายฐานการผลิตไปหมดเพราะมันโดนใน300 บาทเพราะฉะนั้นไอ้ภาคส่งออกก็เดี่ยงไม่ต้องไปพูดถึง SME เลย SME ก็ง่อยๆอยู่ทุกวันนี้มันไม่มีอะไรที่มันจะทำให้ดูเศรษฐกิจจะดีความหวังที่เหลืออยู่อย่างเดียวถ้าฟังชัดเจนรัฐบาลก็ยอมรับคือภาคของการท่องเที่ยวก็หวังว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวจะทะลุ22 ล้าน26 ล้านอะไรก็ว่าไปเนี่ยแต่ผมก็ยังมีความเชื่อส่วนตัวผมว่าไม่แน่เสมอไปเพราะว่าภาคการท่องเที่ยวเรามันดูดีจริงแต่มันมาจากจีนแล้วจีนเนี่ยเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวนะแล้วก็ผมเข้าใจว่าจีนเองก็เริ่มมีปัญหาเรื่องการที่มีอติอมวยออกมาอาละวาดเมืองนอกเยอะๆเนี่ยมันก็มีปัญหาภายในเขานิดหน่อยเรื่องของว่ามันเริ่มมีการดั้มราคากันดั้มราคาที่แบบจะพากรุ๊ปทัวร์ออกมาแล้วมันก็เริ่มมีปัญหาภายในเขาก็จะเริ่มเบรกแล้วแต่เบรกนิดหน่อยแล้วก็อาจจะเรื่องเม็ดเงินอะไรเขาด้วยเนี่ยเขาก็เริ่มแตะนิดหน่อยเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ไอ้นักท่องเที่ยวจากจีนถึงมาเยอะๆก็จะชะลอตัวลงไอ้ฝั่งอื่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเศรษฐกิจมันยังไม่ค่อยฟื้นมันก็ไม่ค่อยมากันละช่วงนี้นะ
แต่ว่าพอเป็นที่หวังได้บ้าง แต่มันไม่ใช่ว่าการท่องเที่ยวมันจะมาทำให้เศรษฐกิจเรามันกลับมาหวือหวาเลยมันคงเป็นยากไม่ได้แล้วก็เมื่อการท่องเที่ยวมันสโลว์ไอ้เม็ดเงินที่มาจับจ่ายใช้สอยในประเทศมันก็น้อยคุณไปเดินห้างทุกวันนี้ก็หงอยติดป้ายเซลล์กันอุตลุดไปหมดไอ้ตัวอินเฟลชันซึ่งจะบอกว่าอินเฟลชันคือเงินเฟ้อเนี่ยบอกว่าโอ้ยเงินเฟ้อต่ำ 2.3 ประมาณนั้นแล้วก็บอกทั้งปีก็น่าจะอยู่ 2.3 2.8 แต่ก็เป็นเงินเฟ้อที่มันมีการต้องเข้าใจว่าการคำนวณเงินเฟ้อของรัฐบาลเนี่ยมันมีการเวทน้ำหนักเป็นพวกนอนฟู้ดกับฟู้ดไอ้ฟู้ดเนี่ยมันขึ้นฟู้ดเนี่ยมันขึ้นนอนฟู้ดที่เป็นหมวดพลังงานหมวดยานพาหนะหมวดสื่อสารมันขึ้นแต่มันมีบางหมวดที่ยังไม่ขึ้นมันก็เลยทำให้ดูภาพใหญ่มันยังไม่สูงแต่ถ้าเรามาเจาะจริงๆว่าโครงสร้างไอ้ไลฟ์สไตล์วิถีชีวิตคนมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วแต่ว่าไอ้การเวทน้ำหนักของ CPI บ้านเรามันยังใช้โครงสร้างเดิมเพราะนั้นจริงๆแล้วเราหมดไปจากค่าเดินทางค่าสื่อสารค่าน้ำมันอะไรพวกนี้นะไฟฟ้าเนี่ยแก๊สเราจะขึ้นอีกใช่ไหมพวกหมวดอาหารมันก็ขึ้นพวกอาหารนอกบ้านตามสั่งโครงสร้างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วเพราะนั้นมันยังไม่ไอตัวคิด CPI ของกรมค้าภายในเนี่ยยังไม่สอดรับเท่าไหร่หรอกเพราะฉะนั้นต้องบวกไปอีกไอที่บอก2.3 จริงๆผมว่าต้องบวกอีก1เพราะฉะนั้นผมว่ามันก็ประมาณ3ครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วคุณดูมีอะไรดีใช่ครับฟังดูมีแต่เรื่องแย่เลยนะเลยครับแล้วมันจะหมุนไปทางไหนต่ออะไรยังไงครับคือปัญหาตอนนี้คีย์อย่างเดียวของรัฐบาลก็คือว่าต้องกระตุ้นตัว G ให้เป็นผลให้ได้ครับก็คือตัว G จะมาจากอะไรก็คือมาจากไอ้350,000งบน้ำครับจากการน้ำนะฮะแล้วก็ 2.2 ล้านจากงบไอ้อินฟราสตรัคเจอร์ที่จะลงทุนสร้างพื้นฐานซึ่งตอนนี้ทุกคนก็รู้ถ้าไอ้2อย่างนี้มันเดี้ยงจบเหประเทศไทยเพราะว่าเอางบค้างท่อออกมาก็มันก็กระเด้งกระดอนอยู่อย่างนี้180,000มันจะได้สักเท่าไหร่ซื้อเวลาได้นิดหน่อยมันก็ซื้อเวลาได้นิดเดียวเพราะฉะนั้นมันมองไปแล้วมันอนาคตมันไม่สดใสนะฮะอันนี้คือประเด็นหลักๆที่มันกำลังเศรษฐกิจเรากำลังเผชิญแต่ว่าเดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาคุยต่อว่าเอาแล้วจะเอาไงกันดีรัฐบาลควรจะทำยังไงแล้วก็ผลกระทบจากไอการที่แถลงตัวเลข GDP ออกมาแบงก์ชาติบอกว่าตรึงอัตราดอกเบี้ย 2.5% ต่อไปรัฐบาลจะเอาไงเพราะว่าไม่แฮปปี้หรอกอยากให้ลดดอกเบี้ยแต่ว่าสู้เสียงในกรรมการของธนาคารชาติเราไม่ได้แล้วก็ช่วยไม่ได้ขนาดคุณพี่กบผมมานั่งเป็นประธานมีสิทธิ์โหวตอยู่ในกรรมการด้วยท่านหนึ่งก็เสียงเดียวเพราะมัน6-1นี่ใช่ครับก็เสียงเดียวชัดเจนว่าคุณพี่กบให้ลดอยู่แล้วแต่ว่าคนอื่นเขาไม่ลดด้วยก็ทำไงอ่ะครับต้องตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากเวลาเราจำกัดทีเดียวนะครับต้องไปดูกันต่อนะครับว่าผลกระทบข้างหน้าเนี่ยจะมีอะไรบ้างครับ